สิมีปลาก็2 ตัวแล้วก็มีหอยเยอะเลย ขายเดินต่อ แล้วอันนั้นฝั่งเล็กอันนี้ฝั่งใหญ่ ค่ะเดินต่อมีอีกหลายร้านเลยก็เหมือนกับว่าเสียราคากันใช้ให้ราคาดีกว่าชกกันดีเลยมันเป็นเหมือนประมูลใช่ครับก็เหมือนเนี่ยเรือนั้นจากตอนแรกชัดเจนใช่ไหมรู้ใช่ไหมบรรยายตั้งแต่ปลาทูสดปูยายกำลังแกะเลย อันนี้คืออะไรเหรอ หอยดองเหรอ ไข่หมึก